สวัสดีค่ะวันนี้เจ๊ปานมีวิธีต้มไข่ในหม้อหุงข้าวสูตรเอาใจแม่บ้านบางทีไม่ต้องเปลืองแก๊สไม่ต้องต้มให้ยุ่งยากใส่ในหม้อได้ไข่ที่เปลือกร่อนแกะง่ายเคล็ดลับง่ายๆค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะวิธีต้มไข่ในหม้อหุงข้าวนะคะง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเราก็เตรียมหม้อหุงข้าวไว้ก่อนบางคนเนี่ยที่บ้านเนี่ยไม่มีเตาแก๊สหรือว่าบางทีเด็กหอนะคะมีแค่หม้อหุงข้าวใบเดียวเราก็ต้มไข่ในปริมาณที่มากแบบนี้ได้เช่นกันค่ะขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะเตรียมน้ำใส่ลงไปประมาณ1ลิตรใส่ลงไปในหม้อหุงข้าวเลยตามด้วยเกลือครึ่งช้อนชานะคะเกลือจะเป็นตัวช่วยทำให้ไข่เนี่ยไม่ติดเปลือกและน้ำส้มสายชูนะคะ1ช้อนชาตัวน้ำส้มสายชูเองก็จะเป็นตัวช่วยทำให้ไข่เนี่ยเวลาแกะจะแกะง่ายค่ะเราก็คนให้ละลายทั้งหมดก่อนนะคะแล้วนำไข่ที่จะต้มใส่ลงไปในหม้อเลยหลายบ้านนะคะชอบกินไข่ต้มแต่ว่าต้มในแก๊สก็จะเปลืองแก๊สแล้วบางทีก็ไม่สุกทั่วด้วยนะคะบางทีก็สุกเกินไปแต่สูตรเนี้ยสุกพอดีเลยค่ะเสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาหม้อนะคะแล้วก็กดหุงแบบปกติเลยนะคะเดี๋ยวเราจะตั้งเวลาสักประมาณ15นาทีค่ะ15นาทีผ่านไปนะคะเราก็ดึงปลั๊กออกได้เลยตอนนี้ไข่ก็น่าจะสุกทั่วแล้วค่ะเราก็เอาไข่นะคะมาน็อกน้ำเย็นน้ำเปล่าน้ำสะอาดนะคะเพื่อที่จะให้ไข่เนี่ยเขาคลายความร้อนก่อนแช่ไข่จนเย็นสัก2น้ำนะคะเราก็แกะไข่แบบง่ายๆเลยปอกเปลือกไข่เจ๊ปานจะใช้สันช้อนนะคะตีให้ไข่เนี่ยมีความบุกแตก2ฝั่งทั้งก้นแล้วก็ทั้งตัวโคนนะคะแช่ลงไปก่อนเลยเดี๋ยวฟองอากาศน้ำเนี่ยมันจะเข้าไปแทรกในตัวไข่นะคะเวลาแกะเนี่ยไข่มันจะไม่ติดเปลือกค่ะอันนี้เป็นเคล็ดลับง่ายๆเลยนะคะทีนี้เราก็แกะง่ายๆเลยค่ะเอาไข่เปลือกมาประกบกันแบบนี้เบาๆนะคะเราก็แกะโอ้โหร่อนมากเลยอะหุงในหม้อหุงข้าวสะดวกมากบางทีนะคะบางบ้านเขาไม่ได้แบบสะดวกที่จะเอามาต้มแก๊สอะไรเงี้ยอันเนี้ยในหม้อหุงข้าวนะคะแบบว่าแกะง่ายด้วยแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเวลานะคะเพราะว่าจริงๆแล้วก็คือประมาณ15นาทีข้าวสุกพอดีเวลามันจะเหมือนกับหุงข้าวเลยค่ะไม่ต้องแบบกังวลเดี๋ยวมันสุกแล้วเราก็เอาแกะเปลือกอย่างนี้ได้ง่ายๆเลยโอ้โหเปลือกร่อนมากสะดวกมากเลยค่ะแบบนี้นะคะเอาใจเด็กหอนะคะบางทีในหอเนี่ยมีแค่หม้อหุงข้าวใบเดียวก็ต้มไข่ทานได้ง่ายๆเลยค่ะไม่ติดเปลือกด้วยนะคะขั้นตอนง่ายมากเลยเจ๊ปานขอชิมไข่หน่อยนะไข่ต้มอร่อยกินกับข้าวพอดีเลยค่ะไว้เพื่อนๆลองไปต้มในหม้อหุงข้าวแบบนี้บ้างนะคะได้ผลอย่างไรเอามาบอกเจ๊ปานบ้างฝากติดตามครัวอร่อยบายเจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัวและเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ